เธอจะทำอะไรนะ เดี๋ยวก็ค้อนใส่เลย สังเงี้ย ดูแล้วหมด ตำน้ำพริกทุกทีเพียงตำขีจนทุ่มสะเทือนรัก อัดเป็นหัวเทปไปน่ารักอ่ะ อยาวลงติ๊กต็อกเลย เอาลง YouTube เลย ยา1 ถ้วยครึ่ง บวกกับครึ่งถ้วยจิตประมาณนะวะครึ่งหนึ่งสวัสดีครับ Make it easy กลับมาอีกแล้วนะครับ วันนี้เหมือนเดิมเลยฮะ นี่โอ้โหผักอันนี้ หลายๆคนนี่ที่เป็นชาวไทยของเรานี่ต้องอยู่คู่กันมานานสุกุญญานี่อยู่คู่กันมานานแล้วนะแนะไปสักมาคิดว่าเป็นใบนี้แหละฮะนึกว่าเป็นเถาตำลึง สรุปแล้วไม่ใช่เป็นอย่างอื่น แต่อันนี้เลยคือเป็นผักที่อยู่ริมรั้วที่คุ้นชินมาตั้งแต่เด็กๆเลยครับแล้วก็บอกเลยว่าสีเขียวอันเนี้ยโคโลฟิลและแคลเซียมเยอะแยะมากมายต่อไปนี่ถึงมันจะเก็บได้เป็นชาติๆก็จริงอะนะแต่เราก็ไม่ควรจะเก็บขนาดนั้นไหมอะเราต้องเอามาใช้แล้วครับปลาหมึกนะครับวันนี้2 วัตถุดิบนี้จะเอาไปทำอะไรตามไปดูอันนี้เป็นกะปิที่ แฟนคลับคนเดียวกันเนี่ยฮะส่งมาให้บอกเลยส่งมาแต่ละอย่างนี่คือของพระราชาทั้งนั้นเลยนะครับคือของแพงมากแล้วก็ถ้าไม่รีบใช้บางทีมันก็จะแบบหมดอายุไปนะครับ1 ช้อนโต๊ะนี่กะปินะครับ1 ช้อนโต๊ะแช่ตู้เย็นนะครับเวลาเก็บเนาะโขลกกะปิกับหัวหอมนี่แบบนี้จะกระเด็นไหมอ่ะต้องฟังเพลงของคุณอะไรนะเจรี่รุ่งสว่างตำน้ำพริกทุกทีเสียงตำขีจนทุ่มสะเทือนรักเอามาเปิดก็ไม่ได้ผิดกฎอีกประมาณนี้นะกะปิเรียบร้อยต่อไปเตรียมอีกอย่างหนึ่งอันนี้เราใช้เป็นกะทิกระผงกะทิกระผง ปัญญาอ่อนได้ล่ะ พอๆกับคุณทนอนเลยฮะพูดผิดอยู่เรื่อยเลย ใช้กะทิผงซึ่งมันเก็บได้นานแต่ก็ไม่ได้หมายความว่ามันไม่มีวันที่บอกนะวันที่หมดอายุก็มีนะครับประมาณ1 ถ้วยตวงอันนี้ก็จะได้ประมาณครึ่งกิโลเอาอีกครึ่งหนึ่งอันนี้ก็ครึ่งถ้วยตวงทีนี้เวลาตวงน้ำทีนี้เวลาตวงน้ำนะครับเราก็จะใช้ถ้วยตวงนี่แหละครับเมื่อกี้นี่1 ถ้วยครึ่งคือ1 ถ้วยเท่ากับน้ำถ้วยครึ่งเอาไปถ้วยครึ่งก่อนโอเคเดี๋ยวเราจะเริ่มต้นไปแกงกันเลยนะวันนี้ใช้ส่วนผสมนะครับเป็นโขลก3 เกลอเหมือนเดิมนะครับของน้องพรซึ่งบอกแล้วว่าทุกเมนูเริ่มต้นนะครับเอากะทิขึ้นมาตั้งไฟเลยต้มจ้าให้เดือดซะก่อนนะ
ใส่เกลือเล็กน้อยครับ เล็กน้อยจริงๆนะเพราะว่าเรามีกะปิแล้วนะครับอย่าลืมแต่ทำไมต้องใส่เกลือเพราะว่ามันจะตัดทำให้อาหารรสชาติกลมขึ้นเราก็จะเอากะปินะลงไปเลยนะกะปิกับหอมหัวแดงนี่นะครับทำคล้ายๆกับแกงปลาทูแกงไสบัวอะไรเงี้ยครับคล้ายกันมากเลยแต่เพียงแต่ว่าแกงไสบัวเนี่ยเขาจะต้องมีใส่น้ำมะขามไปด้วยแต่ว่าเราไม่ใส่ครับตอนนี้คือน้ำเดือดแล้วนะครับแล้วก็ตัวอะไรนะอันนี้ปลาหมึกล้างเรียบร้อยนะครับเนี่ยใส่ลงไปเลยตัดด้วยน้ำตาลปี๊บนะครับเพราะว่าทั้งหมดนี้คือเค็มนี้ยังไม่ได้ใส่น้ำปลาแล้วก็คิดว่าเดี๋ยวจะชิมดูก่อนว่าจะต้องใส่น้ำปลาไหมอ๋อเราก็ห้ามไม่ได้เลยขาดไม่ได้เลยคือน้องพรเนี่ยน้องพรอยู่ไหนคิดว่าไม่ต้องใส่น้ำปลาแล้วล่ะใส่น้องพรไปประมาณ1ช้อนโต๊ะหรือประมาณ2ช้อนโต๊ะได้นะครับ1ช้อนก็กลัวว่าจะน้อยเกินไปเดี๋ยวรอให้น้ำตาลใช้ไฟอ่อนแล้วนะครับแกงกะทิต้องระวังเรื่องของไฟมากๆเพราะถ้าไฟแรงเกินไปนะกะทิมันจะกลายเป็นก้อนๆนะครับใส่หวานเมื่อกี้ไปนี้ประมาณสักหัวแม่โป้งเนาะเพิ่มไปอีกหน่อยดีกว่ากลายเป็น1ช้อนโต๊ะโดยประมาณคุณยาทำอาหารไม่ค่อยตวงนะครับตวงน้อยมากตวงเฉพาะที่จำเป็นใบตำลึงล้างให้สะอาดนะครับใส่ลงไปเลยนี่หอมอ่ะไม่ได้กินนานมากเลยมันเป็นเหมือนแกงอะไรนะคล้ายๆแกงใส่บัวไหมแต่ว่าอันนี้ไม่ได้ใส่น้ำมะขามนะแต่ว่ามันจะมีความกลมของโขลก3 เกลือครับมันก็กระเทียมพริกไทยผักชีอะไรเงี้ยเนาะอร่อยนะครับตัวปลาหมึกแค่นั้นไม่ชอบปลาหมึกหรอไม่ชอบเรียบร้อยไปแล้วครับกินอิ่มเลยแล้วก็ไม่เหม็นคาวด้วยนะอย่างที่บอกนะปลาหมึกเอาไปล้างก่อนนะครับวันนี้เป็นอีกในเมนูหนึ่งที่ง่ายมากเลยไม่ใช่แบบเช่านะแต่ว่ามันก็จะมีกลิ่นหอมนวลของกะทินะครับลองทำที่บ้านดูนะเพราะว่าง่ายมากแล้วก็ในกรณีที่สมมุติว่าใส่ลงไปแล้วผักมันยวบจนเหลือน้อยแล้วนะครับก็สามารถเติมได้อีกนี่ผักเติมได้เสมอครับในตราบเท่าที่ยังมีน้ำแกงอยู่วันนี้ขอบคุณมากเลยนะครับที่ติดตามชมเนาะแล้วก็หวังว่าคุณจะได้ไอเดียอะไรใหม่ๆหรือว่าไอเดียพื้นๆที่ทำได้ง่ายๆกินภายในบ้านนะครับอย่างไม่ต้องลงทุนเยอะแยะมากมายขอบคุณแฟนคลับนะครับที่ส่งกะปิกับปลาหมึกมาให้สามารถทำได้หลายเมนูเลยแล้วก็อร่อยด้วยพระเจ้าอวยพรทุกท่านครับกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจคอมเมนต์กันเอาไว้ชอบไปอ่านมากๆเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ